กลางคืนนภาดาราพราวประกายแสงดาวพราวตาดาดเรียงเคียงแสงดวงจันทราเพลินชมแสงพรายนภาเห็นดวงดาราลงจันทร์จริงๆนั้นเดือนและดวงดาวต่างเรียงแสงว่าพราวพันสวัสดีค่ะพบกับรายการ84พรรษาใต้ร่มพระบารมีในวันนี้เราจะเชิญเพลงพระราชนิพนธ์ดวงใจกับความรักซึ่งเป็นลำดับที่6ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเพลงพระราชนิพนธ์ดวงใจกับความรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรองค์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริทรงนิพนธ์คำร้องถวายเป็นภาษาไทยก่อนค่ะโดยเฉพาะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา20พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งในขณะนั้นประทับอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะเมื่อวันที่5ธันวาคมพุทธศักราช2490ค่ะเชิญรับชมและฟังเพลงพระราชนิพนธ์ดวงใจกับความรักได้เลยค่ะกลางคืนนภาดาราพราวประกายแสงดาวพราวตาดาดเรียงเคียงแสงดวงจันทราเพลินชมแสงพรายนภาเห็นดวงดาราลงจันทร์จริงๆนั้นเดือนและดวงดาวต่างเรียงแสงว่าพราวพันด้วยแรงจากแสงดวงตะวันจึงมีแสงเดือนงานกลางแสนดาวประชันหน้าชมเปรียบดวงดาวและดวงเดือนก็เหมือนแม่ว่ามันโนรมเปล่งแววไปเปลี่ยนใจชมด้วยจินตนารมนานาประการแน่นอนแท้จริงคือดวงใจส่องแววรักไปยืนนานเปรียบดังกับแสงตะวันตระการยังคงแสงอาสกรานแสงทองยืนนานเรื่อยมาเปรียบดังกับแสงตะวันตระการยังคงแสงงามสะครานแสงทองยืนนานเรื่อยมาเปรียบดังกับแสงตะวันตระการยังคงแสงงามสะครานแสงทองยืนนานเรื่อยมาถึงช่วงราชาศัพท์กันแล้วนะคะวันนี้ก็มี2คำค่ะคำว่าเก้าอี้นี่ใช้ยังไงคะค่ะใช้สำหรับพระมหากษัตริย์เท่านั้นก็คือพระราชอาสน์ค่ะแล้วที่นั่งล่ะคะที่นั่งก็คือพระเก้าอี้ค่ะค่ะวันนี้เวลาของเรา2คนก็หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะกลางคืนนภาดาราพราวประกายแสงดาวพราวตาดาดเรียงเคียงแสงดวงจันทราเพลินชมแสงพรายนภาเห็นดวงดาราลงจันทร์จริงๆนั้นเดือนและดวงดาวต่างเรียงแสงว่าพราวพันด้วยแรงจากแสงดวงตะวันจึงมีแสงเดือนงานกลางแสนดาวประชันหน้าชมเปรียบดวงดาวและดวงเดือนก็เหมือนแม่ว่ามันโนรมเปล่งแววไปเปลี่ยนใจชมด้วยจินตนารมนานาประการแน่นอนแท้จริงคือดวงใจส่องแววรักไปยืนนานเปรียบดังกับแสงตะวันตระการยังคงแสงงามสะครานแสงทองยืนนานเรื่อยมาเปรียบดังกับแสงตะวันตระการยังคงแสงงามสะครานแสงทองยืนนานเรื่อยมาประกายแสงดาวพราวตาดาดเรียงเคียงแสงดวงจันทราเพลินชมแสงพรายนภาเห็นดวงดาราลงจันทร์จริงนั้นเดือนและดวงดาวต่างเรียงแสงว่าพราวพันด้วยแรงจากแสงดวงตะวันจึงมีแสงเดือนงานกลางแสนดาวประชันหน้าชมเปรียบดวงดาวและดวงเดือนก็เหมือน